เราก็คือทำได้น้อยลงนะฮะก็คือถ้าพูดในแง่ของการออกกำลังกายก็คือทำได้ง่ายขึ้นแสดงว่าเราเข้าสู่ภาวะก็คือ regression ก็คือทำได้สมรรถภาพลดลงนะประมาณนั้นครับ We've already been doing this. We had to regress our wood choppers when we found that some of us didn't have the range of motion in order to do it. I actually progressed the wood chopper with mine. Okay? I made it harder for her to do it by pressing down on her shoulders. นี่ก็ยกตัวอย่างนะที่เราทำให้ก้มแตะเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็คือการทำ progression ก็คือว่าอาจจะเพิ่มโหลดและน้ำหนักอย่างที่ผู้เข้าร่วมอบรมจำชื่อมาสาธิตให้ดูนะฮะอันนี้ก็คือเป็น progression นะฮะ I like to say that all people can do all exercises. It's just that some we need to regress the exercises they can do it. ก็โดยหลักการแล้วเขายังเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็คือสามารถทำนะฮะก็คือออกกำลังกายได้เหมือนกันทุกคนเพียงแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับอย่างที่บอกก็คือลักษณะก็คือ physical fitness ของแต่ละคนบางคนเนี่ยก็คืออาจจะต้องลดระดับนะของโหลดหรือน้ำหนักลงมา And one of you used the example of teaching older women how to do pull-ups. Now, I'm sure there's some of you in the room that can't do a pull-up, right? There's some of you that can't do a pull-up. But my argument is we can modify the pull-up so you can take advantage of the strength that you can gain from doing that exercise. ก็อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือรูปแบบของการออกกำลังกายที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือการดึงข้อนะก็คือเขาก็คิดว่าทุกคนในห้องนี้ก็คงไม่มีใครสามารถทำให้ดึงข้อได้ทุกคนนะผมก็ยังไม่ได้ แล้วก็แต่ว่าเราก็สามารถทำได้โดยการ modify ก็คือปรับหรือประยุกต์ให้มันง่ายขึ้น Mine, can you tell the class how you were able to have your 64-year-old woman doing a pull-up? Let me tell in time. คืออย่างตัวอย่างที่ว่าดึงข้อเมื่อกี้ค่ะคือหนูมีลูกค้าที่เป็นผู้สูงอายุ66อายุ64ซึ่งเขาเป้าหมายเขาเนี่ยเขาอยากจะทำชินอัพให้ได้ดังนั้นเนี่ยหนูไปหาแบรนด์ยางยืดแบบอย่างหนาๆคือตอนแรกลองเส้นเดียวแล้วเขาก็ยังดึงไม่ไหวหนูก็เลยใส่เข้าไป2เส้นเพื่อที่ว่าให้เขามาสัมผัสน้ำหนักตัวเขาแล้วก็ให้เขาฝึกจนกระทั่งหนูตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าให้เขาทำทั้งหมด3เซตละ10 ทีแล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดเขาทำได้อย่างน้อย2 สัปดาห์ต่อเนื่องกันเนี่ยหนูก็เอายางเส้นหนึ่งออกแล้วก็ให้เขาทำต่อซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังไต่ระดับไปอยู่ว่าแต่ละเซตเนี่ยใกล้ถึง10แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆทำเพิ่มพัฒนาการไปเรื่อยๆI told him that I set the goal like I set the goal for her 3 sets with 10 times per set. So after she completes that, I take one band off, and now we're working on the one band and trying to put the number up. Yeah, that's exactly what we're talking about. What I want to do now is to see if you can take an exercise and create modifications to it to make it more difficult or to make it easier. And this is not as easy as it sounds. It's kind of an art form a little bit. อันนี้ก็คืออย่างที่บอกก็คือว่าให้รูปแบบเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยเราสามารถที่จะ modify หรือประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับเราเรียกว่ากลุ่มของ
ลูกค้าก็ได้หรือว่ากลุ่มของนักกีฬาก็ได้ก็เราอาจจะทำให้มันยากขึ้นก็ได้ก็คือเพิ่มน้ำหนักหรือว่าอาจจะทำให้มันง่ายลงก็คือสำหรับลูกค้าที่มีฟิตเนสก็คือไม่สูงเนี่ยก็คือโดยใช้อุปกรณ์ช่วยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราก็บอกว่ามันไม่ง่ายมันเป็นศิลปะอันหนึ่ง So what I'm going to do, I'm going to ask you to get into groups of 3. And I'm going to give you an exercise. I want you to discuss among yourselves how to do this. I want you to teach us how to do the exercise first of all. Then I want you to create 2 progressions and 2 regressions for that exercise. Then we're going to let you present it to the group. โอเคก็จับคู่นะ2 คน what type of exercise or I'm going to โอเค แล้วก็คือ แล้วเขาก็จะให้เราให้ดูprogression เนี่ยก็คือ2 วิธีเราจะทำยังไงก็ได้นะแล้วก็ regression 2 วิธี So get into groups of 3. Okay? When you have your group, let me know, and I'll give you an exercise. โอเคถ้ากลุ่มไหนพร้อมยกมือเลยครับกลุ่มนี้พร้อม You 3 are in a group. You 3? Okay, you're going to do the push-up. Push-up. You 3? You're going to do the plank. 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 You 3? You're going to do the burpee. Burpee. Turkish get-up. Lunge. Doesn't matter. Squat.ทีนี้พอ2ปุ๊บ3นี่ก็คือ deep squat
ว่าดีออกนะครับมันต้องส่งตัวที่จะเป็นด้วยหรือว่าถ้าจะถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เราต้องเรียนส่วนสุดท้ายในที่ยากที่สุดในการที่คืออันนี้คิดเห็นนี่อาจารย์อ่านยังไงกำแพงเลยตั้งแต่เราไม่เฟซนะแต่เราเลือกจังหวะไหนก็ได้ที่เราคิดว่ามันเกรงมาวันนี้เลยก็ก็คนไทยใช้พูดว่าไหนเล่นสลับมันไม่ได้ซื้อรถเยอะได้จัดไปที่อย่างละ2การใช้สุดท้ายเอามากเลยนี่ยืนในการผ่านการเป็นเรื่องใหม่ที่ทำมาให้มันง่ายที่สุดได้นะมันมีเรื่องมันไม่ได้เป็นวิธีต้องหาตรงมันไม่เกิดเราข่าวลงเนี่ยต้องดับต้องมีไปไหนฟิตทุกวันกินตลอดเลยระดับสุดแรกคือแหละแรกก็คือให้ยืดใช่ทุกอย่างเลยค่ะจับแล้วสเต็ปที่2อันนี้นะพี่นะแต่ถ้ายากเลยคนนั่งอีกที่เราไปนั่งไปอะไรไปอีกโลกอ่ะเฮ้ยนี่ไม่ต้องแรกนะสเต็ปแรกคือ9ลงแล้วที่2ลงประมาณนี่คือแรกสแตติกเลยเนาะใช่แล้วก็พอที่จะไม่ได้อันที่2มันคือเหมือนกันยังไงก็ได้มันคือเรื่องเดียวกันแต่ว่าอาจารย์มันเป็นกระโดดเฮ้ยมาล้างอาจารย์ยกหนักพอตาเขาแข็งจะเป็นมันจะดังได้ผมก็ดังนะดังแต่ไม่อยากยกคือ3 อันนะตามนี้นะไม่กระโดดว่าจะกระโดดสลับไม่สลับค่ะถ้าเลือกกระโดดไม่สลับแล้วทำไมเป็นการที่4 เลเวลนะมันต้องให้คนดูไม่ได้ต้องมีอะไรได้ดิยังไม่เคย
ไม่ได้เพราะจะเป็นขาเดียวจากที่แผ่นนี้คือมีแบบเป็นทีวีเดลิชั่นไม่เคยทำอะไรกันเลยเขาเงาอะไรกันไหนแล้วทำอะไรตรงเนี้ยเด็ดแล้วเยอะมากถ่ายรูปรีบอัพลง YouTube ก่อนใช่ไม่ติดเปลี่ยนเพราะว่าเป็นแบบเต็มเป๊ะเลยเต็มที่กว่าจะใช่เพราะว่านั่นสิเราจะแต่งตัวนี้นะจะแต่งตัวก็เป็น5แต่มีแล้วเพิ่มความแบบอันที่3คือเรามีแบบมี3ทิศทางหรือว่าเป็นทิศทางเดียวหน้าหลังใช่ไหมเพราะเรามีเซนขาข้างเดียวทีนี้สุดท้ายก็คือเป็น power อันนี้ก็นับดีป่ะถ้าเราได้เขียนไว้ให้นับผ่านปล่อยมันไม่ใช่แต่มันเป็นที่สามต้องมาลากใหม่แต่ว่าคือถ้าเป็นเหมือนกันครูให้ห้องกลายเป็นว่าเรื่องมีแรงแก่ไม่เยอะไม่สบายแต่ที่ว่าแต่ว่าการปูแข็งมันแค่เปลี่ยนอยู่นี่เลยนะครับ26เดือนจะแข็งผ่านไปกับนี้ไอ้ที่มองกันจะไม่ต่อได้เลยการระบายก็ดีแต่ว่านี่ก็คืออย่างที่ทราบว่าเป็นผ่านลงแต่ว่าของแม่ไม่แข็งพอแต่ว่าตัวที่มันโอเคกับผีเกมกลายเป็นตัวforward อีกหลังที่จับไปก็ฟูแบ็คกระโดดเขาเป็น two direction ก็จะมีความยากกว่าตอนแรกที่เราเข้าไปข้างหน้าทีนี้สุดท้ายเป็นนั่นแหละที่เป็น power หนักเป็นทีเดนี่แกหน้าบนนี้เลยมันกัดนี่ว่าไปข้างหน้าแล้วล่ะวันนี้แบบนี้เวลเป็นดีแบบบ้านไม่ได้เป็นเวลแบบวิลาวัดเป็นเวลาก็เป็นจากน้องทางสารเ
Okay, let's go ahead and start. Everyone can sit back down except for what group is this? ไม่ตกลงเอาง่ายให้มีแนวตีขาผ่านมาเลยผ่านมาโอเคครับกลุ่มหลังได้ยังได้แล้วโอเคเดี๋ยวจะเริ่มกลุ่มแรกเลยนะฮะ Okay, what we're going to do is this is the push-up group, and they're going to start by explaining how to do the exercise, the normal exercise. Then they're going to show us 2 progressions and 2 regressions. Now, I think it'd probably be easier if you did this in talk. So I'm going to ask you to do it in Thai. And since I won't understand the word you say, you need to help out in the evaluation. Help them. If they did something incorrectly, acknowledge it. If they did something correctly, we can also acknowledge that. So you are the พวกเราที่อยู่ที่เหลือนะก็คือช่วยกันบอกช่วยกันประเมินนะว่ามันท่าทางมันถูกต้องไหมแล้วก็ให้ suggestion คำแนะนำอันนี้เริ่มที่ normal ก่อนถ้าปกติก่อนถ้าปกติเริ่มต้นจากการเซตalignment ของตัวกระดูกสันหลังนะคะโอ้ขอโทษอันนี้นะคะก็จะเป็นหลังศีรษะช่วงไหล่ก้นแล้วก็ก้นอยู่ในแนวเดียวกันOkay, normal push up 1 start. อันนี้เริ่มผิดนะคะเพราะก้นเริ่มโด่งหมดแรงอีกทีนึงค้างให้ดูแล้วขึ้นโอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นท่าทางการออกกำลังกายท่าปกติก็ให้มีดจะกระไรมีไหมอันนี้นะคะอีกทีนึงโชว์ดูนะคะปุ๊บโอเคพักก่อนทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเพิ่มความหนักก่อนอย่างแรกอีซี่เรื่องไหมพี่ I'm gonna do with the progression first okay เริ่มต้นเราก็จะให้ปลายเท้าอยู่เหนือกว่ามือเอาไหมเอามือไหนเริ่มต้นก็เซตท่าก่อนนะคะให้อยู่ในระนาบเดียวกันมองให้สูงนะท้องดึงให้สูงโอเคหลังไม่แอนนิดนึงลงโอเคขึ้นอีกทีนึงอันนี้เริ่มเสียโอเคพอสุดท้ายเด็ด first one the next one ลูกบอลunstable but normally should be the bigger ball. This is just kind idea. เริ่มต้นก็เหมือนเดิมค่ะเซตสไปร์อินไลน์จริงออปชั่นคือจะวาง2มือบนนี้ก็ได้หรือว่าอีกออปชั่นหนึ่งเอามือเดียวก็ได้เอาวางมือหนึ่งวางมือหนึ่งวางเซตสไปร์อินไลน์นะไปเท้าบีบซองมือด้วยเป็นมือด้วย โอเคจะสุดทางและคณะเป็นหรอเฮ้ยเขาให้ใส่
What is he doing wrong there? I'm not going to let him do that. Yeah, because it's fine. Why not? Our tongue is low. And so the gap between the vertebra is going to be Okay. in the other side. Right? This is just kind of idea. If we use this one, we have to make sure that that person is strong enough to do it. Okay. He's not strong I'm enough. not. Yeah. I'm not strong enough. He couldn't maintain Yeah. Yeah. If he's strong this enough, position. he can. So he tried to do what Mai did the other day Yeah. by sticking his elbow out to try to get more muscle involved. Yeah. Yes. Okay, very good. Thank you. Education. He needs regression. เอา Table on the เทป table. ออนเทปนี่เนาะ เริ่มต้นนะคะเซตไปรันแดงโอเคปึ๊บรอบชิลมาสัก10 ทีโอ้ย Did you notice his shoulders and how they were packed? What I was seeing is that his shoulders became unpacked when he got into a deeper position. Then when he was pushing, he packed them again. Did you see that? Yeah. Can you correct that? This is what I'm looking for right here. He needs to have a flat back the whole time. See where he's coming, he's bringing his shoulders back. Okay. The second one for the education is for wall push-up. ใช่เหมือนกันแต่หน้ามันจะเข้าใกล้นิดนึง What do you think? Was that a good push-up? That wall push-up is the exercise he should be doing. I think so. Okay, thank you. Thank you, teacher. Volunteers? So ต่อไปเป็นแพลงนะครับ so เดี๋ยวผ้าจะสาธิตท่า normal นะครับยังไม่ progress ก็คือเช็คนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นต้องเช็คสไปน์ไลน์ครับขาตรงพาราเรลนะครับเอาไม้มาวางเดี๋ยวเรามีเราต้องลงอีกนิดนึงนะไหนเอ็กเทนก่อนครับอกต้องยืดขึ้นมาอีกหน่อยต้องขึ้นแบบไหน90 เยี่ยโชว์หน่อยเยี่ยเยี่ยโชว์หน่อยไม่ได้เขาดีแล้วยังไม่ชาต้องถอยขาลงอีกโอเคทำก็เป็นท่าปกติครับส่วน
ายามคีปสไตล์อินไลน์ไว้นะครับก็ต่อเวลา2 นาที 2 minutes คราวนี้ก็คือวิธีการที่จะ progression ก็คือทำ irradiation ก็คือพยายามที่ Did you see how long it took to get him into the correct position? Yeah. And this is a challenge everyone has in learning to do a plank or just about any movement, is that we don't have the kinesthetic sense to know where our body parts are, right? So it's important to have a coach correcting it for you and then saying, that is a good position. But just trying it, it's almost impossible to do it yourself. อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งก็คือส่วนใหญ่แล้วก็คือเวลาที่เราทำท่าทางออกกำลังกายที่ถูกต้องมันจะมีเขาเรียก kinetic sense นะก็คือแต่นักกีฬาแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีไม่เหมือนกันนะบางคนก็มีเซนส์ว่าโอเคว่าท่าทางนี้ถูกต้องขอเล็กได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าที่จะช่วยได้ก็คือตัวโค้ชก็คือจะต้องเป็นคนที่บอกให้เขาทำให้ถูกต้องให้ perfect ที่สุด Here's an example. We have a very good athlete that's been a successful athlete for many years, and he needs to be taught how to do this fundamental movement. I think you can do it. Okay, one go on. เอาโอเคครับเดี๋ยวพาจะแพลนให้ดูอีกทีนะครับตอนนี้พอแพลนเสร็จนะครับก็คือเราจะทำ progression ก็คือตามที่เลคเชอร์เลยนะครับต้องเถิบขาลงไปไหมโอเคครับบาลานซ์นะโอเคต่อไปก็คือจะทำ radiation ก็คือก็คือพยายามที่จะ contract กล้ามเนื้อทั้งหมดนะครับเกร็งกล้ามเนื้อทั้งหมดพร้อมกันทั้งตัวครับเกร็งเลยครับพอแล้วนะครับโอเค next is just first วิธีการทำ progression นะครับก็คือตามที่professor สอนเลยครับก็คืออันที่2ก็คือเราก็คือจะยกขาลดเวทออฟซัพพอร์ตนะครับด้วยกันยกขาขึ้นนะครับอาจจะยกด้วยตัวเองหรือว่ามีคนยกก็ได้อันนี้เราก็ใช้วิธีการที่ยกขาขึ้นข้างเดียวนะครับในกรณีที่อันนี้ข้างเดียวก็ก่อนครับหรือว่ายก2 ข้างเลยนะครับ twist นะครับไหวปะโอเคครับคนนี้ก็ถ้าจะคนนี้ก็จะยากขึ้นเพราะว่าต้องพยายามที่จะคีปสไปน์ไลน์นะครับคราวนี้พักแป๊บนึงนะครับเอาโอเคครับ2 ท่าพอละเดี๋ยวไม่นี่ก็เป็น progression นะครับก็จะมีต่อไปก็จะเป็น regression พักแป๊บนึงว่าโอเคได้เลยโอเคกลับไปท่าพื้นฐานใหม่ครับโอเคลงอีกนิดโอเคครับดีขึ้นขาไม่ตรงนิดนึงโอเค perfect ก็อันนี้เริ่มนะครับก็คือวิธีการนึงก็คือเพิ่ม base of support นะครับในการที่จะ regression นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นแล้วก็ทำเป็น full plank นะครับคราวนี้full plank เฉยๆขาไม่ต้องแยกกันเลยครับขาตรงเนี่ยมันก็จะ change center of gravity จากด้านหัวไหล่ลงไปทางด้านขามากขึ้นโอเคไหมอันนี้ก็คือ1 วิธีนะครับ one method another method คือ
นี่บอกอะไรนะเอาโต๊ะหรือว่าให้สูงขึ้นนะครับอันนี้มันยากขึ้นไหมอันนี้ที่เราคิดกันมาว่ามันน่าจะง่ายขึ้น and what we think is more easier. Any comments? Okay, thank you. Okay. เราจะเป็นท่ารันนะคะท่ารันเนี่ยถ้าปกติทั่วๆไปเราก็จะเป็น forward run นะคะท่า forward run ก็คือโดยปกติก็คือเริ่มจากยืนก่อนค่ะเริ่มจากท่ายืนนะคะก็คือเหมือนเดิม5จุด3จุดของเขาก็คือ inline เสร็จแล้วพอ forward ไปด้านหน้าให้อยู่ในแนวเดียวกันก่อนที่จะย่อลงทุกอย่างหัวเข่าไม่เลยนะคะหัวเข่าไม่เลยแล้วก็ก้าวกลับมาอันนี้คือ forward run ก็คือเป็นท่าปกติที่เราทำกันนะคะทีนี้เดี๋ยวเอาท่ายากก่อนเพราะเดี๋ยว subject ก็จะเหนื่อย เอาท่ายากก่อนท่ายากอันแรกที่เราจะ improve ขึ้นไปก็คือจะเป็นtwo way lunge นะคะก็คือจะเป็น forward แล้วก็ backward นะคะมันก็คือเหมือนเดิมให้ทุกอย่างอยู่ในแนวตรงตลอดนะคะโอเคนะทีนี้อันนี้ก็คือเป็นเลเวลที่ยากขึ้นมานิดหน่อยคือมีเพิ่มทิศทางพอเราจะยากขึ้นมาเป็นลักษณะของเป็น power ใช้กำลังมากขึ้นก็จะเป็นจัมป์รันเราจะเน้นคืออยู่ในเขาเรียกว่าในแนวเดียวกันเพื่อที่จะป้องกันการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นในนักกีฬานะคะก็คือไปขึ้นจากท่าล้างแล้วจำขึ้นกลางอากาศโอเคอันนี้ก็คือเป็นท่าที่เราเป็นโลเคชั่นนะคะ2เลเวลแล้วก็โอเคแล้วก็เราจะรีเกรชั่นอีก2เลเวลสำหรับคนที่เพิ่งฝึกเริ่มหรือว่าเพิ่งเริ่มเล่นหรือว่าอาจจะยังทำท่าล้างไม่เป็นนะคะก็คือเป็นรีเกรชั่นเลเวลแรกสำหรับคนที่หัดใหม่เลยก็เป็นknee touch lunge นะคะก็คือจะขึ้นจากท่าคุกเข่าแล้วก็ขึ้นเป็นในแนวตรงนะคะแค่นั้นแต่ว่าอันนี้คือจะเป็น modify ขึ้นมายากขึ้นเอาแค่ขึ้นตรงอย่างเดียวขึ้นตรงอย่างเดียวแค่นี้พอนะคะขึ้นลงก็คือจะง่ายขึ้นจะเบาลงไม่มี movement ที่ยากเพื่อที่จะทำให้พอเราเพิ่ม movement เนี่ยการควบคุมร่างกายมันจะทำยากขึ้นทีนี้เลเวล2สมมุติเราได้สเต็ปแรกแล้วเลเวล2ก็เป็น static lunge ก่อนที่จะเป็น forward lunge นะคะ static ก็คือจะขึ้นแค่ตรงกลางเข่าไม่ติดพื้นนี่ก็จะเป็นยากขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งก็เรามีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะในนักกีฬาที่มีการบาดเจ็บหัวเข่าอย่างตัวดิฉันนะคะก็คือทำได้ท่าแรกท่าเดียวนะบาดเจ็บนะคะถ้าพอเป็นท่าที่2ก็จะมีการใช้กล้ามเนื้อเยอะมากขึ้นค่ะก็ดันค่ะพี่ดัน perfect right Well, she is very strong, okay, and there's several times she was doing the lunge, and she was taking advantage of her incredible strength. But many people, older people, don't have that much strength. Right? So we talk about the two regression for the person that have an injury or the elderly or static, and the another one is a knee touch. It's easier. So for us. Okay. So how does she do it if she has a knee injury? ก็2ท่าแรกก็เป็น knee touch. Okay, the first we're gonna start with
this one Which knee? อ่า Which knee is injured? อันนี้ก็คือ That's the injured knee? นั่นแหละต้องโชว์ข้างนี้ไม่โชว์เดี๋ยวก่อนนะถ้าออกจากข้างนี้เข้าใจว่าถ้าให้โชว์ If I have any serious knee injury I'm gonna start this sport I can't do that lunge Okay. When they do the Turkish get-up, we have a variation of that. Right? When we do that, don't worry. How about side lunge is gonna be easy? Side lunge. Side lunge. อันนี้เขาแข็งแรงเขาแข็งแรงก็ยืนที่ได้ถ้าไม่ต้องนี้ If she has a knee problem and she starts with this standing position and just bend her knee like a dog down as much as she can, would is that possible for the knee injury? Yeah, I think they showed this, right? เริ่มจากท่านี้ค่ะยืนท่านี้ถ้าเกิดยืนท่านี้แล้วก็ย่อลงเท่าที่รู้สึกว่ากล้ามเนื้อเราไหวถ้าเกิดสำหรับคนที่ I think I never do like in my opinion about the knee problem should be like this like a go farther that they can go and then come back upright. That's my opinion. Because I think it's hard for one like a get up from the sitting position. น่าจะเหยียด ใช่บอกเขาว่าจะไปทำสปอร์ตให้แข่งก่อนได้ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ Thank you. นี่นะตัวอย่างนี้ไม่ครับไม่โอ้ยต้องไม้เอาไม้อะไรโอเคเลยไม่ต้องนะครับของผมเป็นเติร์นคิดเก็ตอัพนะครับอันนี้จะยากสำหรับผมยากเลยธรรมดาก็ยากก็ทำให้ถ้าปกติเลยครับแรงมากดูใช้เปิ้ลก็คือถ้าแบบง่ายก็คือไม่มีโหลดอะไรเลยครับใช่เนี่ยแล้วก็ค่อยๆขึ้นเอามือนี่เท้าเหยียดเสร็จแล้วก็กลับมาไม่ต้องถอยเท้ากลับมาไปยังไม่หมดจู๊โอ้โหไอ้สัตว์อันนี้คือท่าของน้องโม่นะครับธรรมดาก่อนใช่ไหมธรรมดาก่อนนะทีนี้ลองให้ดูว่ามันการออกกำลังกายสำหรับคนท้องอันนี้คนเป็นโรคเบาหวานคนทุกโรคความดันเบาหวานเอามือค้ำยกตัวขึ้นมาทำให้มือสองข้างรับเป็นตัวเองด้วยวะสไตล์อินไลน์แล้วก็ปึ๊บแล้วก็เหยียดแล้วก็สอนขาข้างหลังเฮ้ยก็ขึ้นยืนแล้วก็ปึ๊บอันนี้คือท่าแบบnormal ทีนี้ไอเดียของผมก็คือถ้าทำให้มัน progressing ก็คือ1ก็คืออาจจะทำบนพื้นที่ไม่ stable นะครับอ๋อบอกดิอยากมีส่วนร่วมlike a unstable surface อยากมีส่วนร่วมนอน ทำแล้วพี่จะได้รู้ว่ามันยากขึ้นจริงมันยากขึ้นยังไงไม่มีผลเบาะนิ่มไม่มีลงแขนแล้วก็เป็นแซนด์วิชเลยสวยงามทำลายล้างน้ำดีอันนี้คือยากขึ้นใช่ไหมใช่ช้านะยัง
ต้องดูแขนนะคุกเข่าอันนี้ก็คุกเข่าล้างอ่ะย่อเลยย่อเข่าติดย่อก้าวยาวเหยียบเท้าไปหน้าแล้วก็แล้วก็แบบที่2ก็คือเพิ่มโหลดเข้าไปก็คือเหมือนพื้นเอาพื้นธรรมดาลาก่อนใส่โหลดให้คิดก็เหนื่อยแล้วใส่โหลดให้มันก็เดี๋ยวใส่โหลดนะต้องแบกเก้าอี้แล้วอย่างเงี้ยโอ้โหยากอีกมันใส่ได้แค่เนี้ยทำเป็นว่าหนักแล้วกันนะคะทำเป็นว่า5 โลโอ้โหแบบปังๆด้วยแบ๊กเอาตรงนี้ก่อนนี่คือแบบยากแบบที่2แต่ถ้าแบบง่ายก็คือเราคิดกันว่าเราจะแบบแบ่งพาร์ทของการฝึกเช่นในช่วงของการจัดalignmentอย่างนี้ก่อนอย่างเช่นตอนแรกก็อาจจะฝึกแค่นี้ก่อนเหยียดตัวขึ้นครับเหมือนเดิมพี่เอาแค่นี้นะครับฝึกแค่นี้ก่อนพอคือฝึกอย่างเงี้ยให้ชินก่อนอะไรเงี้ยทำความคุ้นเคยแล้วก็แต่ละพาร์ทรีเคสครับทั้งมันง่ายก็คือแบ่งเป็นแต่ละพาร์ทเช่นเราฝึกพาร์ทนี้เสร็จเราฝึกพาร์ทแรกได้แล้วปุ๊บแล้วก็แอดขึ้นเป็นพาร์ทที่2เงี้ยครับฝึกแค่พาร์ทที่2นี้อย่างเดียวแค่นี้แล้วก็เหยียดขึ้นอย่างเงี้ยครับแล้วค่อยๆเอามาต่อกันแบ่งเป็นเซกชันเบรกก่อนแล้วก็เอามาต่อแบบที่3อยากจากที่เหยียดเฉยๆเสร็จแล้วก็หัดพับขาหัดพับขาแค่นี้ก่อนแล้วก็ไปกลับเนี้ยครับหัดครับค่อยๆสุดท้ายก็คือจับยืดมาแล้วก็ขึ้นมาฝึกอย่างเงี้ย Now how would you teach Apple to do that? Apple she can't do that. Come on. เอาทีละท่าเอาตัวเปล่าเลย Here's an example. She can't do a turkey get up, so you need to regress it so she can. ขอยืมไม้ก็ให้จับเลยจับข้างเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมช่วยดึงขึ้นโอเคเดี๋ยวฝึกทีละพาร์ททีละพาร์ทไม่มีเริ่มโอเคเอาแบบแรกดึงขึ้นโอเคฝึกแค่นี้ก่อนเสร็จแล้วก็ลองปล่อย Her arm over here. She's not helping. Push down with that arm. ยังไม่เหยียบเหลือพับเปิดขึ้นก่อนยังไม่ต้องซิทอัพก่อนซิทอัพขึ้นมาแค่นี้ก่อนยังแค่นี้ก่อนก่อนเดียวพี่เดี๋ยวให้ชินก่อนตอนจังหวะที่ดึงเดี๋ยวผมช่วยดึงจังหวะนี้ปุ๊บขึ้นมาก่อนแล้วพี่เหยียดสะโพกเหยียดขึ้นสะโพกขึ้นอย่างนี้โอเคแล้วก็ลงก่อนเหยียดขึ้นเอาแค่นี้เหยียดขึ้นเดี๋ยวผมลองปล่อยยังไงแล้วพี่ลองทำแค่2พาร์ทนี่ก่อน Look at her right foot.รู้สึกว่าหน้าแกจะเริ่มซีดแล้วแล้วก็เหยียดชี้เนี่ยพับเข่าดึงหน้าเหยียดโค้งขึ้นพาร์ทที่2นะเหยียดโค้งขึ้นเหยียดโค้งขึ้นขายืดขาเสร็จแล้วพี่ด้วยครับต้องพับเลยไหมยืดก่อนแต่แล้วพับเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นตัวไปหน้าก่อนตัวหน้านิดนึงแล้วก็ขึ้นมาอยู่หน้าครับผม You have to go back down. ทำกลับด้วยหนักเลยเนี่ยทำมาก็ยากแล้วนะทำกลับอีกยืดแขนแบ็คหลังก่อนที่แบ็คหลังไม่ต้องตรงนั้นที่ปล่อยแล้วก็เข่าเลยนี่ถอยนี่เลย
มือค้ำโดยเหยียดเท้าออกเหยียดขาไม่พี่ไม่ต้องขยับขาโอเคสุดท้ายสบายสิแดงม้าไงโอเคพี่เดนเตอร์โอ้เลยเอาท่านึงไม่มีได้คิวตรงนี้พี่ก็พี่ว่าสั่งไว้ว่าเขาก็เป็นครู There's one other thing which you can consider when using a regression. Now, if you have really strong legs like Nan, she can get up anyway. But if you're not so strong or your knees are not so strong, you might think of standing up from this position as doing what we call a hinge, okay? Putting your weight over your front leg and then doing a one-leg squat. Trying to keep all the weight off the back leg. And when I go back down, okay, I think of it as a squat. And this back leg doesn't do much at all. Okay? And that protects this knee and it makes it easier to use the muscles to get up from that knee. So by placing your torso over top of your knee, it makes it easier for people to get up, particularly older ones, like Apple. She's not so old. See, that's a very difficult exercise to learn, okay, as you saw, but it's one of the most useful. I mean, it is a total body exercise. ก็อันนี้ก็อย่างที่เขาแนะนำนะครับก็คือว่า มันก็สามารถที่จะปรับแก้ไขได้นะแล้วก็เขาก็บอกว่าอันนี้เนี่ยมันเป็น total body exercise หนึ่งนะที่ก็คือมีประโยชน์ที่สามารถเอาไปใช้ได้ Next. ก็ของกลุ่มผมนะครับก็จะเป็นในส่วนของสควอตนะครับก็สควอตเนี่ยเราเอาแบบง่ายก่อนนะครับไล่จากง่ายไปก่อนนะครับคือให้ฝึกเริ่มจากฮิปพิงก่อนนะครับฮิปพิงก่อนให้จัดอันนี้คือจัดเองเลยนะครับก็คือให้อยู่ในท่านี้ก่อนนะครับพอเขาเริ่มทำได้เนี่ยก็พับสะโพกแบบฮิปพิงเลยสมมุติว่าได้แล้วนะครับสมมุติว่าได้แล้วอันนี้พอได้นี้ปุ๊บกลับมาไว้นะครับพอเราเริ่มให้มันยากขึ้นเนี่ยเราก็มองมาที่เรื่องของ wall squat นะครับ wall squat คือให้ลองใช้กำแพงเลยนะครับอันนี้คือแล้วก็ย่อลงไปอาจจะยังไม่ต้องลึกมากนะครับยังไม่ต้องลึกมากตูดถึงพื้นเลยทีนี้ถ้าพอเริ่มทำ2อย่างนี้ได้แล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มผสม2อย่างนี้เข้าด้วยกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของแชร์สควอตแล้วนะครับทีนี้เวลานั่งลงไปเนี่ยเรานั่งแค่ประมาณครึ่งเก้าอี้พอนะครับครึ่งเก้าอี้แล้วเราก็ใช้2อย่างผสมกันนะครับคือก่อนที่เราจะลุกเนี่ยเราก็โน้มเอ็นมาก่อนเอ็นมาปุ๊บนะครับแล้วเราก็ค่อยเหมือนสควอตขึ้นมานะครับเอาแค่นี้ก่อนแล้วก็เหมือนกันพอเราทำย้อนกลับไปเราก็เอ็นลงไปแล้วก็ค่อยย่อลงนะครับอันนี้คือแบบที่ง่ายนะครับแบบที่ง่ายต่อมาคราวนี้พอมันจะยากขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มเอา What was he doing wrong there? What did he do? You guys just let him do it.
spine wasn't in line when he got up. He was sitting straight, and then when he leaned over to get into position to stand up, he rounded his back and he dropped his head. Right? โอเคพอเลเวลที่3นะครับคราวนี้พอเขาทำจากเก้าอี้ได้นะแล้วเนี่ยคราวนี้ก็จะเป็นตัวเปล่าแล้วแต่ว่าตัวเปล่าเนี่ยเราก็เริ่มที่เป็นฮาร์ฟสควอตก่อนนะครับเป็นฮาร์ฟสควอตชอบก้ม keep spine in line พอสมมุติว่าเขาทำฮาร์ฟได้แล้วนะครับเราก็จะลงลึกไปอีกนะครับเป็นฟูล Look at this arch back here. ก้นใหญ่ ก้นใหญ่ครับ แต่พอลงมาเนี่ยเอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่ไหว และสุดท้ายก็คือดีฟลงไปเลย คือไม่ได้ ตัดครับนี่เสียงอะไรกระดูกล่างดีฟลงไปเลย พอเลย ถ้าจะให้ยากกว่านี้นะครับก็อาจจะเพิ่มน้ำหนักไปจนสุดท้ายเนี่ยที่คิดไว้ก็คือจะมีจัมป์สควอตนะครับมีโอเวอร์เฮดสควอตแล้วก็ซิงเกิลเล็กสควอตจัมป์สควอตก่อนครับลงไปแค่แล้วก็ซิงเกิลเล็กสควอตและสุดท้ายก็โอเวอร์เฮดสควอตสมมติว่าเราจับเบสอย่างนี้นะครับเดี๋ยวแต่โอเวอร์เฮดก็น่าจะประมาณนั้น Do I have any comment? That's a very difficult position to get into, right? To get into a deep squat with your requires a lot of shoulder flexibility. And it looked like Q doesn't quite have that shoulder flexibility, right? So you have to be careful when using the overhead squat. Is there? No, we'll talk about that. No comment. Thank you. One thing I failed to mention when with squats is that the squat is an integral part of jumping. Okay? We know that we need to get into a good squat position to leave the ground, but we also need to prepare ourselves for landing. And this is particularly important to teach women athletes about how to land. Okay? Because as Paul suggested the other day, women have a bit of a Q angle here that's deeper than males. And if a woman typically lands, the knee can be inside the foot. Okay? That's kind of natural for her because she has wider hips. Okay? And if you land like that, you really put your knees at risk. Okay? So you need to teach landing in a squat position with the knees over the feet. Okay? So if you're jumping off a high, you need to land in the perfect squat position. Okay? And if you can do that, well, I'm going to stand up here. That is not a challenge, okay, if you're confident in your technique. Because all you're doing is doing a squat under weight, right? But if you're not confident in your landing position,
That's scary, right? You want to do that, Paul? Okay. No, you don't do that, right? So you got to teach that. Another thing, for women particularly, is that in basketball, for example, in volleyball, another example, when you land, you immediately want to change directions, okay? And if you're not in a good squat position, changing directions, that's not a good idea. That's where we run into problems. The woman will land with the knees in, then try to change direction, it just makes it all the worse. And that's where you get your LCL and your anterior cruciate injuries. โอเคอันนี้เรื่องหนึ่งที่เขาไม่ได้พูดถึงนะเวลาที่สอนสปอร์ตเมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่าสปอร์ตนี่เป็นส่วนหนึ่งของจัมปิ้งนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เขาไม่ได้บอกเราก็คือที่ไม่ได้สอนก็คือแลนดิ้งอันนี้แลนดิ้งสำคัญเพราะว่าเขาบอกว่าโดยเฉพาะผู้หญิงนะที่จะมีปัญหาเพราะว่าเขาจะมีมุมสะโพกคิวแองเกิลเนี่ยก็คือค่อนข้างกว้างกว่าผู้ชายเพราะฉะนั้นเวลาแลนดิ้งนะทำให้หัวเข่าเขาเนี่ยเข้าหากันนะก็อาจจะเกิดอินจูรี่ได้นะนั่นก็คือสิ่งที่เขาพยายามเน้นก็คือสอนแลนดิ้งด้วยนะ Now you can injure the hips as well with landing, so you need to make sure they're packed. If they're not packed when you land, you can land in position what causes injury to the hip joint. โอเคก็เมื่อกี้ต่อนิดนึงโดยเฉพาะนักกีฬาที่ต้องอาศัยจัมปิ้งเยอะๆนักบาสเกตบอลแล้วก็นักวอลเลย์ที่กระโดดมาแล้วลงมาในท่าสปอร์ตแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการเชนไดเรคชันอีกเพราะนั้นอันตรายถ้าสมมุติว่าไม่ฝึกแลนดิ้งที่เพอร์เฟกต์ที่ถูกต้องแล้วเนี่ยมันก็โอกาสที่จะเกิดอินจูรี่ได้ง่าย Next.กลุ่มของเราได้รับมอบหมายของ Single Leg Deadlift นะครับเดี๋ยวเรามาดูท่ามาตรฐานก่อนแล้วกันนะครับว่า Single Leg Deadlift ท่ามาตรฐานเป็นยังไงครับก็จะขนานพื้นนะครับทั้งขาทั้งแขนนะครับโดยใช้ขาข้างเดียวนะครับโอเคอันนี้ก็คือท่ามาตรฐานนะครับคราวนี้เราจะเอาตัวยากก่อนแล้วกันนะเหมือนกับกลุ่มอื่นเดี๋ยวตัวง่ายก่อนเอาง่ายก่อนนะครับเอาง่ายก่อนนะครับเป็น regression ก่อนนะครับง่าย2ท่านะครับจะสังเกตว่ามันยากตรงที่พอถ่ายน้ำหนักมาข้างหน้าใช่ไหมครับแล้วกล้ามเนื้อลำตัวต้องรับน้ำหนักใช่ไหมครับเราก็จะใช้เก้าอี้เนี่ยมาช่วยในการที่เป็นซัพพอร์ตน้ำหนักไว้ก่อนนะครับมันก็จะทำให้ง่ายขึ้นจากคนที่ยังไม่คุ้นเคยที่จะบาลานซ์นะครับกล้ามเนื้อลำตัวคอบอดี้ก็ให้เอามือเนี่ยมาแตะที่เก้าอี้ไว้นะครับลักษณะเหมือนเดิมเลยครับแต่ใช้เก้าอี้ช่วยก่อนนะครับเฮ้ยดูดิคนผมไม่มีงานทำเดี๋ยวไม่มีงานทำยกหัวขึ้น it's good thank you นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็น regression ตัวแบบหนึ่ง regression อีกแบบหนึ่งคือเราจะลดคานก็คือลดแรงขานะครับเพราะถ้าขายิ่งยืดก็จะเกิดน้ำหนักเยอะใช่ไหมครับก็จะให้ขาเนี่ยงอเข้ามานะครับลดคานของข้างหลังนะครับก็จะใช้แล้วการงอขาช่วยก็จะง่ายขึ้นนะครับแขนก็จะลดเข้าไปนะครับอันนี้คือลดทั้ง2อย่างเลยนะครับคือสำคัญคือจะต้องให้ตัวเนี่ยขนาดลงมานะครับขาก็จะงอเข้ามาได้ถ้ายังทำไม่ได้ก็จะงอเข้าได้อีกนะครับคือสำคัญเอาให้ตัวมาเป็นตัวขนานนะครับเน้นที่ให้ตัวขนานนะครับโอเคคราวนี้จะเป็นตัวยากแล้วเป็น progression he did those two slightly differently. Did you see what he did? Yeah. What? Knee curl. I mean, besides the knee change, but the way he bent over. The first time was different than the second one. Do you know what you did?
Go ahead and do it again. First one. อันนั้นยังไม่มีขวดน้ำเอาตัว ที่แตะเก้าอี้ที่งอ ไม่ใช่ค่ะถ้าแบบ ไม่เขียนแหละ ถ้าเมื่อกี้กับ ที่ เขา งอ ไม่เหมือนกัน2ครั้งเพราะว่าครั้งแรกเขาไม่ได้พับตัวลงครั้งที่2เขาพับตัวลงขาด้านหลังขาที่เป็นขาหลัง ไม่ขาข้างหลังเขาเหมือนกัน Okay. Now do a straight leg. ตูดเท่านี้เมื่อกี้ตูดเท่านี้ Now straight leg. เหยียดขาปกติเหยียดขาเลยเหยียดขาเลยมองแขนอย่างเดียว Okay, that was great there. But it was different than he did the first time. First time he a little bit. He go down more than Are you okay? That's okay. Watch his hip. This is too long. See how they're flat like this, okay? And now when he goes down, he tries to rotate, okay? And when he does that, it takes the pressure off of the hamstring. But when he thinks hard about it, he can get there, okay? So now he's flat. Now, do it again, but twist your hips. This is what most people do when they do the single leg deadlift. Stretch the hip out. No, you're doing it right. Do it wrong. สะโพกทำผิดแล้วทำผิดแล้ว See, this is what most people do when they try to do this exercise because it makes it easier on the hamstring. It's basically a hip hinge, and that's what he's got to continue doing. If he doesn't, then it becomes something else. Okay. โอเคครับต่อไป2ท่าที่เป็นเพิ่มยากขึ้นนะครับโปรเกรสซีฟนะครับแต่จะเพิ่มน้ำหนักนะครับเอาน้ำหนักไปถ่วงที่แขนข้างหน้านะครับทำให้การกล้ามเนื้อลำตัวเนี่ยทำงานหนักขึ้นนะครับจะต้องรักษาสมดุลให้มากขึ้นเพราะน้ำหนักจะไปถ่วงที่อยู่แขนที่อยู่ข้างหน้านะครับ Did you hear what they said? No? Did you hear what they were saying? Okay. อันนี้สุดท้ายนะครับก็จะเรื่องของอิมบาลานซ์คือทำให้ไม่สมดุลขึ้นคือต้องแข็งแรงจริงนะฮะเพราะไม่งั้นก็จะรักษาสมดุลไม่ได้แล้วจะรักษาท่าไม่ได้อันนี้ต้องแข็งแรงแล้วนะครับแล้วก็ผ่านการฝึกมาแล้วอย่างดีนะครับก็จะถูกอยู่ในถ้าบูซูอาจจะยากเกินอาจจะต้องเป็นตัวอะไรก็ได้ทรายก็ได้นะครับเพื่อให้มันยืนทรงตัวยากขึ้นนะครับกล้ามเนื้อก็ต้องทำงานหนักขึ้นนะครับเพื่อรักษาสมดุลแต่ถ้าเราหาบอลไม่ได้หรือหาโบสูไม่ได้นะครับเราก็จะใส่แรงไปให้กับเขานะครับอย่างเช่นใส่แอสพอร์ตก็คือเราก็เพิ่มแรงให้เขาเพื่อให้เขาต้องพยายามเร่งกล้ามเนื้อในการรักษาสมดุลก็ต้องผลักนะครับนิดเดียวก็ไม่ต้องตีนะครับแค่นี้ก็ใส่ดันไปแล้วก็ยากที่เอวไม่ได้ท่านี้เป็นท่าที่เบิร์นแฟตได้ด้วยนะคะเพิ่มสเตรนท์ได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของ endurance นะคะความอดทนของหัวใจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องเป็นชายหนุ่มคนนี้นะคะเอาแบบ normal ก่อนนะคะเป็นท่า normal แล้วเดี๋ยวลองทายซิว่าท่านี้ชื่ออะไรจะยืนแยกเท้านะคะโดยประมาณการอันนี้เอาไม่หนักมากนะคะปกติเชิญค่ะไม่หนักสเต็ปนะคะย่อลงก่อนโอเควันนี้ก็ยากแล้วก็จำนะคะอะไรนะคะถูกต้องนะคะมันก็จะแตกต่างกับของคน
อื่นนิดนึงเพราะเดินทางสตาร์เป็นเรื่องของการบาลานซ์นะคะอันนี้จะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวเป็น power ได้ด้วยอีกทีไหมหรือโอเคเขาขอบวก2เลยนะคะก็เป็น progression นะคะเป็นบวก2ใช่ทำบวกไปแล้วใช่วิธีถามว่าเอา normal ก่อนไหมเอาง่ายๆก่อนเอาปกติก่อนนะคะขอไปค่ะเอา normal ก่อนก็เดี๋ยวค่อยหานะคะยืนนะคะง่ายๆก่อนนะคะแล้วก็ย่อลงสควอตไหมย่อลงก่อนง่ายๆก่อนแล้วก็ไปสลับขาก่อนนะคะง่ายๆสำหรับคนที่เริ่มนะคะให้รู้จังหวะก่อนทีนี้บวก2ค่ะก็จะใส่มีกระโดดนะคะแล้วก็มีเรื่องของพุชนะคะวิดพื้นอีก1ครั้งนี่บวก2นะคะอันนี้ลดเหลือบวก1นะคะก็ลดสเต็ปลงมานิดนึงก็จากที่กระโดด9ใช่ไหมคะก็ใช้เป็นชักเท้าขึ้นนะคะแล้วก็ขึ้นอันนี้เป็น regression นะคะเอาลบ1หรือลบ2ก่อนเอาลบ2ก่อนนะคะง่ายสุด easy สุดค่ะยืนก่อนชูมือขึ้นก่อนโอเคค่อยๆย่อช้าๆอันนี้ก็คือก็จะสโลว์ลงนะคะคือเขาจะไปเร็วโอเคก็ย่อสควอตก่อนถ้าย่อสควอตก่อนลงไปสควอตก่อนลงสควอตก่อนค่อยๆอยากเถิบอันนี้หลังเขามันจะทำให้มันเป็นอย่างนี้อีซี่ก่อนไหมขอสลับอีซี่เอาลบ2ก่อนนะคะชูมือขึ้นโอเคค่อยๆย่อลงไปสควอตโอ้โหนี่ก็ฮาร์ดคอร์เลยเขาแข็งแรงนะคะอันนี้บวกลบ1ค่ะก็จะอัพขึ้นอีกนิดหน่อยค่ะลงอันนี้ก็มีความเร็วในการที่จะถีบตัวกลับมานะคะก็ยังอยู่ในกลุ่มของการง่ายแต่ว่าก็เพิ่มมี power ในการถีบขานะคะแต่ว่ามันจะมีอีกอันนึงนะคะถ้าดูจากการฝึกเนี่ยบางทีก็เริ่มจากการกระโดดก่อนนะคะพอกระโดดก่อนแล้วก็ค่อยสควอตแล้วก็ถีบไปหลังๆก็ได้หรือจะยืนแล้วก็ค่อยถีบไปหลังๆก็ได้ You need to tell us that ก็ถ้าจริงๆมันต้องลงไปด้วยสควอตก่อนนะคะเป็นโพซิชันของสควอตก่อนเชิญค่ะแนะนำได้ค่ะใครอยากจะเพิ่ม You saw the biggest challenge with Khan was getting his hands in front support. He didn't quite have the range of motion that B has, right? So he always was in this rounded back position. How do you fix that? จะฟิกได้ยังไง How can you teach Khan to do a burpee? Okay. ยกมือขึ้นโอเคค่อยๆลงด้วยสควอตนะช้าๆนะไม่ต้องรีบโอเคลงแล้วก็แตะโอเคย่อลงไปก่อนเอาให้ลุกขึ้นยืนทำอย่างนี้ล่ะช้าๆสควอตโอเคสเต็ป2อย่างที่ปอบอกก็ได้ค่ะขากว้างแบบนี้ได้ไหมดูซิจะเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นไหมสควอตก่อนจับวางคือโอเคทีนี้จากอันนี้เห็นไหมจากอันนี้จะเพิ่มด้วยการถีบไปข้างหลังโอเคล็อกไว้นะโอเคปึ๊บแห่เข่าใช่ไหมเวลาถีบไปเข่าตรงนี้มันไม่เดินก็ได้ไม่ต้องกระโดดด้วยงั้นทีละข้างสลับทีละข้างอีกทีเอาแค่ตอนถอยเป็นสลับตรงนี้ก็ได้โอเคพี่ชายI want you to watch something here. Stand up. This is quite common when people try to do a full squat. Okay? He doesn't have the range of motion to do it. So watch his back. Okay? He'll stay flat until it gets down a certain direction. Then his hips will roll under at the very end. Right? Can you watch? Very slowly. Okay, good position. Then at the very end,
he rolls his hips under, right? This position is too deep. I don't want him to go that far because he loses that flat back. Right? So how to figure it if we want to do the burpee, so but they can't do the full squat. You're going to have to modify it. How would you modify it? ก้าวสลับขาไปปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็ดึงกลับมาปึ๊บทีละจุดปึ๊บกระโดด One thing you could do is have the floor be a little higher. Okay? So when he goes down, have blocks or a box. Okay? If you have a box here, or a chair, like one of the regressions. เขาแนะนำว่าให้เพิ่มความสูงก่อนนะคะก็จะง่ายขึ้นในการควบคุมนะคะตัวกล้ามเนื้อ Now when he drops down, he can stay in that good position. แขนจับโอเคแล้วก็ค่อยถอย And there he didn't have to break in the spine and line. Yeah, he can fit. Okay. ดึงกลับปึ๊บปึ๊บขึ้นOkay. Thank you. You okay then? Try it. Okay. I'm gonna save the best for last. สำหรับกลุ่มผมนะครับก็ได้รับมอบหมายให้มาทำท่า pistol squat อันดับแรกขอดูท่าหลักก่อนนะครับท่ามาตรฐานครับท่ามาตรฐานโชคดีที่เราได้นักกีฬาที่แข็งแรงเลยทำได้นะครับท่ามาตรฐานอันนี้คือท่าปกตินะครับต่อไปก็ถือว่าเป็นนักกีฬาไม่ใช่นักกีฬาหรือคนเริ่มฝึกใหม่แล้วก็ใช้อุปกรณ์เราก็จะปรับให้ง่ายขึ้นนะครับโดยการให้เอาขาวางตรงนู้นนะครับแล้วก็นั่งลงเก้าอี้นะครับอย่าลืมจัดร่างกายนะครับสปายอินไลน์ง่ายขึ้นสังเกตจากสีหน้าอันนี้นะครับถ้าเป็นนักกีฬาที่เก่งแล้วเนี่ยเราก็ไม่ใช้ละนะครับอันดับแรกเราอาจจะใช้บาลานซ์ใช้พื้นที่นะครับเราไม่ stable นะครับก็จะยากขึ้นนะขำรอSo I want to see this one. Where's Superman? ก็จะยากขึ้นหรือนะครับเราอาจจะใช้พื้นนะครับทำเป็นแบบ pistol squat แบบ deep เลยนะครับอันนี้เราก็จะลงแบบดีฟก้นแตะพื้นขึ้นไปยืนมันจะจำขึ้นไปก่อนครับเดี๋ยวขอแบบธรรมดาก่อนที่จำขึ้นไปยืนลงไปเลยครับตรงนี้นะครับถ้าเราขยับขามาทางนี้นิดนึงนะครับก้นก็จะเลยพื้นลงไปข้างล่างลองดูอีกครั้งหนึ่งยืนข้างบนแหละเริ่มเลยครับให้ก้นเลยมาตรงนี้ลงครับ
ถ้าจะให้ยากขึ้นก็ลองจำทำเป็นจำ อ๋อเมื่อจำขึ้นไปขาหนึ่งแล้วก็ยืนในท่านั้นทันทีเลยเพื่อนๆมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเผื่อคิดTeacher, how about the spine should be in line? It look like it's not in line. But, It is. but for the full form of the fetal squat, the back cannot be in line, right? It's gonna be a little bit round. But I don't know for seeing many people, even strong people do that, they cannot keep their spine in line, right? Yes, they can, Yeah. but most don't, because Have to as we be- saw, it's impossibly difficult, right? And Eck was able to do it. He's strong enough in the quad to do it. But to get the range of motion you need to get all the way down, a lot of people have to turn the hips under and round the back to be able to get down there. So all those people you've been seeing that do it, you know, they all have the same challenge. And while that's what looks normal, well, in reality, that's not very healthy for them, right? So a pistol squat is great for the leg, but not so good for the back, right? How's your back? นี่ก็ท่านี้เป็นท่าที่ค่อนข้างยากนะก็คืออย่างที่บอกก็คือไม่กี่คนนะที่ทำได้ ปัญหาก็คือว่าท่านี้ก็คือว่ามันดีสำหรับคอร์ไตเซปนะฮะก็คือแต่ว่าปัญหาที่สุดก็คือที่พบบ่อยก็คือว่าเวลาทำไปแล้วเนี่ยก็คือไอ้ที่ lower back เนี่ยมันก็จะมีปัญหาทำให้เกิด injury ได้ But actually, physical therapists use the pistol squat for back pain relief. It's a typical exercise. Okay? As you see, when you're on the one leg, it's kind of you're imbalanced in that you have to make sure you keep the hips straight. And what you'll do, you'll see going down with one leg, keep the other one out, and just drop down to a high support and stand back up. This is a pistol squat, is it not? Then as you increase strength, you can go lower and lower until you're sitting in a chair, a low chair, and then the full squat. But this is used by physical therapists for treating back pain. ก็อันนี้ก็เป็นท่าที่นักกายภาพนะฮะเขาใช้ในการรักษาคนไข้ที่เป็นโรคปวดหลังนะครับ But even a physical therapist, the ones that I know, do not teach the spine in line when they're doing that. Okay? Once again, they're thinking outcome before process. Okay? And the process is making sure you keep spine in line as you go down, hinging only at the hip. Okay? But a typical physical therapist thinks, well, we got to get them down and strengthen this leg to cause the muscles in the back to compensate to overcome the back pain. อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อย่างที่บอกครับก็คือว่า ก็คือสิ่งที่นักกายภาพบำบัดใช้นะก็คือเพื่อที่จะทำให้ไอ้ตัวในส่วนของกล้ามเนื้อส่วนหลังด้านหลังนะครับก็คือเขาพยายามที่จะแข็งแรงขึ้นเพื่อที่จะรักษาไอ้บาลานซ์เวลาที่ทำท่าพิสโตลไอ้ตัวลงไปครับ Now we've been talking about you don't want to do spinal extension or flexion, but that's not how life works. Okay? There are times. Oh, it's already. There are times when you're going to do spinal extension and flexion. Okay, Miss Jude. Okay. You want to repeat again? All
are any of you work with wood or woodworkers? Anybody? ใครที่เวิร์กเกอร์ก็คือทำงานอะไรตัดไม้นะเมืองไทยไม่ค่อยมีตัดไม้โดนจับ It's prohibited in Thailand, so we try to save the forest. Well, let's pretend you're a carpenter in the United States. We don't care about our environment. All right. And you want to cut a piece of wood so it goes around the curve in the wall. Okay? Here you have a curve in the wall, and you want to take a piece of wood and you want to curve it around the wall. Okay? It doesn't bend, so you got to make cuts in the wood to make that happen. Okay? So what you do is you make a lot of little cuts, only partially through. And then when you bend it, you can actually bend it to conform with the curve, right? นี่ก็วิธีการหนึ่งที่ใช้ก็คือค่อยๆคัดก็คือค่อยๆทำเป็นทีละเล็กนะคัดรอบๆเพราะว่านี้มันไม่สามารถเบนได้ก็คือว่าเราก็ต้องค่อยๆคัดให้มันเป็นร่องนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นมันก็คือจะงอได้ง่ายจะเบนได้ง่าย When you make a lot of little cuts, okay, each of those cuts will make a little contribution to the whole curve. You do many of those little ones, and eventually you have a big curve. Right? ก็อย่างที่บอกนะครับก็คืออาจเป็นร่องเล็กๆจนกระทั่งได้ก็คือว่าเป็นเคอร์ฟอย่างที่เขาบอกนะ But what happens if I just make one cut and I try to bend it to the curve? ก็เขาถามว่าถ้าเป็นยังไงก็คือถ้าสมมุติเราทำแค่ร่องเดียวแทนที่จะทำเป็นลักษณะเป็นเคอร์ฟร่องเล็กๆรอบๆมันก็ต้องใช้ Yes, it will break. Okay, this is the same thing that happens in our spine. Okay? If I only extend with basically one or two of my joints, it will break. But if I want to make a curve in my back, okay, a curve in my back, then I want to use each of the vertebrae all the way up and down. Each one bends just a little. Each one bends just a little, and I add them all up, and I get my curve. ก็นี้ก็คือเหมือนกับที่เราถ้าไฮเปอร์ก็คืออันหลังนะครับก็คือต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆหลังมันถึงจะได้เคอร์ฟได้โค้งแต่ว่าถ้าเราทำทีเดียวมันก็จะเกิดอินจูรี่ได้ง่าย And what we call this is global extension, as in world, right? We have extension through the whole spine. And if we do global extension, no problem, or global flexion. A springboard diver. Okay. When a springboard diver goes up for a backward takeoff, they do a global extension of the whole back, right, from neck down to the lumbar. So it's something like this. And you see the divers when they take off like that, no one gets hurt. Okay? But it allows them to have that little curve to get a spin, because the center of gravity is away from the axis of rotation. Okay? So that little global extension allows them to improve performance. But you never see them doing things like that unless they're 12 years old. Right? Beginners do that, and people who really can't do the trick try to whip their back to get the spin. Okay? There's where they should be taught, and they always are. Use a global extension to start your back spins. อันนี้ก็คือยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือนักกระโดดน้ำเวลาที่เขากระโดดขึ้นไปเนี่ยเขาก็ต้องมีการ extend ก็คือค่อยๆทีละข้อต่อไปเรื่อยๆทำแบบลักษณะเป็นเขาเรียกว่า global extension นะแต่ว่าถ้าเขาทำครั้งเดียวเนี่ยกระโดดแล้วก็ hyper extension ไปเลยเนี่ยมันก็จะ
จะเกิด injury มันต่างยังไง When you're doing a pull-up, so I think we'll let Apple. She have a question. What the difference between what you call is a global extension? What does it mean? What does it really mean? And what are the Hyperextension. Between hyperextension and global extension, how is it different? Well, hyperextension means you extend too much, right? Hyper. Excessive. Excessive extension. If I hyperextend my wrist, there's usually some type of damage, right? Yeah. Or hyperextend my elbow. But when we're talking about global extension, this is specific to the spine. Because we have many joints, and to allow a big bend, we need to use every single joint, but to a small degree. To extend. Yeah, this is extension, right? Spinal extension. I'm not explaining it. So for the gymnastic, when they did the backhand. Yeah, or like or flick flag or something like that. It's gonna be like global extension, not the hyperextension. Well, if you watch them, right, you'll see hyperextension. You won't see the global stuff because they're so young and they're so flexible that they can arch their back backward, and when they do that, it allows them to do all these incredible tricks that they do. Okay? You don't see any 20-year-olds doing gymnastics. To be young. So actually we can train, right? But for the athlete, we can train like for the hyperextension. You can do, watch, I'm going to show you a back handspring, okay? No? You ready? My back isn't really flexible enough to do anything but a global extension, okay? Yeah. If I were to do a handspring, I mean, I can't do what a gymnast does with the big arch, right? So I can do my back handspring with a global extension. But kids don't. I think global extension is just only used specifically for your right for spine. It's just only for spine, but for other joint because spine they have many joint. I mean many vertebral or something like that. Yeah. But for hyperextension like this, so you have just only one joint or something. I don't know. But ก็คือผมก็คิดว่าที่เขาใช้คำว่า global extension เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับที่มันเป็น joint ที่ต่อข้อต่อหลายๆข้อต่อมันก็ต้อง contribute ทีละข้อต่อ ถ้าสะพานโค้งหรือเด็กทำฟลิกแฟกอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนั้น มันสบาย ใช่แต่ว่านั้นก็คือว่าเด็กเขาจะมี flexibility มากกว่าความยืดหยุ่นมากกว่า Most of the flexibility to get into that position is shoulder. แต่ว่าในเด็กเขาจะมีข้อได้เปรียบเพราะว่า flexibility เขาความยืดหยุ่นเขาจะสูงกว่าเขาอาจจะไม่พึ่งให้ global จะไม่ pretty flat. But it's not until you get up to the shoulders where you see the hyperextension. So some sport can like for kind of sport it's gonna be some of them is gonna be hyperextension like gymnastics. I mean like the spine is not in line like we talked before. In some Right. position. But I think that is the coach being irresponsible in instruction. You can teach them to do a back handspring with global extension instead of hyperextension. You can do that, but most don't
because the girls are so flexible that they can get into those positions and it seems not to hurt them. Yeah, it's not hurt. Yeah. But we don't know. We don't look at them when they're 30 years old or 35 and see what that did to their back. Okay. And that again is where we're focusing on the outcome instead of the process. The outcome is, can you do a back flip, which puts you in a position to do another 2 back flips in the air. Okay. And if that is your goal, yeah, doing hyperextended back when doing a flip-flop, that's what you're going to do. And how can we train them? Well, I was going to show you, but Paul won't let me. I was going to show you. Do you want me to use you as an example? No. Oh, I can. Let me look you. I can, really. When you're teaching the flip-flop to a beginner, okay, the first thing they do is get into a squat, right? So she's going to drop into a squat, okay? And then I'm going to teach her to drive her hips straight up as she extends the back, okay? So go down into a squat. Now you're going to swing your arms through, swing them back as you push up with the hips and put yourself in a global extension, okay? Right there, she's in global extension, right? And if she would continue on, you want to continue? No, don't fall back. From this position, she pushed off with her legs to get the spin, right? So once you're in the air, you stay in that position. Okay? You're going to stay in that position, and then you're going to look back. You're going to look back. I can't. I'm going to have to do that. I can't do that. But she gets into that position, global extension, push with the legs, and that causes the rotation. Okay? And you will land on your hands, still in a global extension, and then you're going to snap the legs down. You want to try it? No. Maybe you show me. I can't show you. I told you. Paul won't let me. Okay, I let you. You let me? Okay, finally. I'm waiting. I'm not going to do that. Go on. I could hurt the rug. Okay, one more thing. So you mean the difference of the global and hyperextension? So you mean the global, you have to move a little bit all of the spine. So the another hyperextension in the women, like we can move upper back more than lower back. That you mean? That's what you mean? No, when I'm talking about hyperextension, I mean instead of using many of the joints, I might just use 1 or 2. Okay. And this can happen in every part of the back, probably in upper, probably in lower, right? It's not specific. It's not a specific area, just one joint or 2 joint of the spine, right? Yeah. But you're right in the fact that we all, everyone, men and women, have much more flexibility in the upper back than the lower one. That's primarily because the disc, the vertebrae are smaller, so you have more discs. When we older, so the lower back will have an injury more than if we don't do the global, so when we older, so we have a more risk to get an injury in the lower back when we do anything like this. Yep. Where were we? Were we taking a break? I think we were. Okay. 15 นาทีนะฮะเบรก Yeah, let's take a break. Come back at 5.